ยอดครับนะครับช่องของพี่เขาชนะนะครับพี่กุ๊กชแนลแพ้นะครับในการแข่งตลกแต่2นะครับคลิปหน้าเราจะมาทำพี่ก๊อกป๊อกกับพี่ช่องของพี่คนนี้นะครับผมลืมชื่อช่องแล้วนะครับก็รอดูนะครับคือการแข่งขันนะครับก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปถึงพี่เขานะครับเพื่อให้พี่เขารู้ว่าพี่เขาต้องจัดทีมโหดนะครับบ๊ายบายนะครับ